พวกผมทั้ง10 คนนะครับขออนุญาตพาทุกคนไปมันและสนุกกันใน That is the first concert The Mystic Road Presented by Gangnam Style พี่ชอบไดฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์ด้วยกัน10 คนเพอร์ฟอร์แมนซ์ไดฟ์มีความพร้อมเพรียงมันเลยทำให้รู้สึกว่าเวลาเราดูเพอร์ฟอร์แมนซ์ของไดฟ์แต่ละครั้งเพอร์ฟอร์แมนซ์เขาไม่มีเสน่ห์แต่ทำไมในคอนเสิร์ตใหญ่มันถึงต้องมียูนิตสำหรับพี่คือการย่อยยูนิตมันเปิดโอกาสให้เมมเบอร์แต่ละคนได้มีโอกาสเป็นตัวเองมากขึ้นในขณะเดียวกันกับแฟนๆที่ซื้อบัตรมาดูก็จะได้เห็นว่าตัวตนของน้องที่มันชัดเจนขึ้นในวันที่เขาย่อยยูนิตลงแล้วมันเป็นตัวเขาเองมากขึ้นแฟนๆจะได้เห็นอะไรที่มันเพิ่มเติมจากการที่เราเห็นเขาในฐานะที่เป็นเมมเบอร์วงได10 คนเลยครับก็เลยเป็นที่มาของการว่าอยากให้มียูนิตสำหรับยูนิตโวคอลที่ทำงานมาก็สนุกมีเสนอเพลงกันเยอะมากๆก่อนมันมาถึง Die with a Smile คือเอาจริงไม่คิดว่าจะเป็นเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงที่ผมกลัวมากๆกลัวว่าจะร้องเพลงนี้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันสูงแล้วก็ร้องยากบอกว่าโจทย์ยากมากเลยเพราะว่าแต่ละคนจะเป็นแบบเมนโวคอลที่สตรองแต่ละคนเขาแบบสตรองคนละแบบแล้วก็เสียงมาคนละแบบแล้วก็เพลงที่ได้มาเป็นเพลงเทพด้วยมันใหม่มากสำหรับเขาแล้วก็พอเป็นยูนิตเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่ต้องแบกคนเดียวแต่จริงๆทุกคนต้องรับหน้าที่ที่ยากหมดเพราะว่าถ้าร้องคนเดียวมันเหมือนกับว่าทำทุกอย่างที่มันสบายสำหรับเราอยู่ในคีย์ที่สบายทุกอย่างจัดการตัวเองก็พอแต่พอต้องทำงาน4 คนมันกลายเป็นว่าเราต้องนำเพื่อนบ้างเราต้องซัพพอร์ตเพื่อนบ้างเราต้องร้องในคีย์ที่แบบเราไม่ได้ถนัดมากพร้อมแล้วพี่โอเคไปนะทุกคน Wherever you go that's where I'll follow Nobody's promised tomorrow เพลง Die with a Smile พี่ยงพูดขึ้นมาเป็นเพลงที่พี่ยงชอบมากๆเหมือนตอนนั้นทุกคนก็แบบเฮ้ยดีนะแต่เพลงยากมากรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบมันมีหลายระดับครับแล้วมันยิ่งสนุกตรงที่พอเอาเพลงนี้ไปดีไซน์เหมือนเราเลือกที่จะทำเพลงนี้ไม่ใช่แค่คีย์เดียวแต่ว่าทำเพลงนี้แล้วมันมี3คีย์ในเพลงนี้ครับในพาร์ทแรกจะเป็นแบบแมดดอกกับโอโบเลยเพราะว่าเพลงนี้มันแบบออริจินอลมันสูงมากๆแล้วแมดดอกกับโอโบก็แบบเรนจ์เสียงไม่ได้สูงขนาดนั้นก็เลยเหมือนดีไซน์ว่าครึ่งเพลงแรกจะให้เป็นเรนจ์เสียงของแมดดอกกับโอโบเลยผมกับจีซังจะมาแบบครึ่งหลัง So I'ma love you every night like it's the last night like it's the last night ยากมากๆเลยครับตรงที่เราไม่เคยร้องด้วยกัน4 คนมาก่อนแล้วก็มันเป็นเคมีใหม่ๆมากๆพูดตรงๆผมอยู่กับโอโบมานานมากผมไม่เคยร้องเพลงกับโอโบเลยอเล็กร้องกับมันบ่อยแล้ว ไอ้แมทผมก็ไม่เคยร้องอะไรกับแมทเลยแมทกับโบเป็น2 คนที่ใหม่มากๆสำหรับผมรู้สึกว่าพี่วินมีหน้าที่ตรงนั้นแบบหลักๆเลยตรงที่แบบช่วยให้เรา4 คนแบบซิงโครไนซ์กันแล้วก็ร้องสื่อสารอารมณ์แบบท่อนต่อท่อนให้มันเป็นแบบหนึ่งเดียวกันช่วยกันวาง positioning ว่าแบบอยู่ตรงนี้ค่ะมันจะส่งเสริมใครได้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะมันไม่เหมือนซ้อม10 คนอะซ้อม10 คนคือแบบว่าเราจะซ้อมเต้นซะส่วนใหญ่แต่นี่คือเรามาร้องเพลงคือไม่ใช่เราไม่อยากเต้นก็ซ้อมร้องไม่ได้เหงื่อแตกเลยแต่เจ็บคอ แต่เจ็บคอแต่ว่าการร้องเพลงผมว่ามันอยู่ที่การเข้าใจตัวเองแล้วก็ความมั่นใจตอนนั้นมีโวคอลโค้ชด้วยครับครูวินเขาก็บอกว่าแบบใกล้คอนเสิร์ตแล้วว่าไม่ค่อยอยากยุ่งกับโอโบถ้าไปยุ่งกับโอโบเดี๋ยวโอโบคิดมาก ก็จริงเวลามันใกล้วันสำคัญที่แบบผมมีความคาดหวังเยอะผมจะกดดันตัวเองแล้วก็จะคิดมากคือตอนซ้อมแบนด์คือเป็นเพลงที่รู้สึกมันที่สุดแล้วอะไรเงี้ยพอถึงวันจริงด้วยความตื่นเต้นหลายๆอย่างมันแบบมีแผลเล็กๆน้อยๆในเพลงเอาจริงผมใส่สุดมากถึงมีแผลอะไรผมก็จะแบบฆ่ามันให้ไวมันเป็นการชาเลนจ์มากกว่าคือเราอยากให้มันสูงปี๊ดขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ได้ยินครั้งแรกว่ามีการแบ่งเป็นแดนซ์ทีมกลุ่มเต้นแบบว่ากรุ๊ปของสายแดนซ์เลยคือตรงเนี้ยเราต้องพูดเลยว่าด้วยความที่ไดซ์อะเขาชัดเจนในเรื่องเต้นแล้วเขาแข็งแรงมากมันยากตรงไหนมันยากตรงที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาร้องดีและทุกคนรู้ว่าเขาเต้นเก่งอยู่ในปาร์ตี้ข้างดังไฟเยอะเซ็กซี่ก็เติมไฟเยอะพี่ทรายว่ายากไหมยากเพราะว่าเราจะต้องไปหาโจทย์ที่ทำให้คนดูอ่ะไม่เคยเห็นภาพเนี้ยของพวกเขาและอยากให้คนดูเข้าใจว่าอ๋อมันถึงจะต้องเป็น dance unit จริงๆยากครับสำหรับยูนิตแดนซ์เพราะว่าคือจริงๆหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูทำอะไรได้หมายถึงว่าหนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรได้ดีขนาดไหนแต่ว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูคงจะทำได้แล้วก็คงอยากเลือกที่จะทำมาตลอดก็คือเต้นแบบถ้าเต้นก็ใช่100%ให้แบบ100%เพราะว่ามันก็คือสิ่งที่มันติดตัวหนูมาพอพูดเรื่องการเต้นปุ๊บเราไม่ได้ต้องการให้มันมีความแบบเป๊ะแบบทุกคนองศาเท่ากันคุยกันไว้ว่าเราอยากให้มันเป็นแบบจังหวะใช้สไตล์การเต้นกล้ามเนื้อการเต้นที่ตัวเองแบบถนัดและทำให้มันออกมาดีๆได้เลยทุกคนแต่ละคนอะไรพิเศษการเต้นในรูปแบบต่างๆรู้สึกว่าทุกคนแบบอัด energy ตอนโชว์แบบมากๆแล้วตอนนั้นมันรู้สึกดีตรงที่ว่ามันทำให้แบบเราเห็นแบบสกิลการเต้นของทุกคนแบบทุกคนถนัดด้านไหนเป็นฟิลไหนตอนพาร์ทเต้นของเราอ่ะเราได้ input สิ่งที่เราอยากเต้นออกไปให้แบบครูทรายด้วยแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ประทับใจมากๆเลยครับผมทำงานกับ6คนนี้คือมันมากรู้สึกว่าเป็นยูนิตที่มันต้องอันนี้แหละกับการที่จะโชว์เต้น Let's go อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอยากกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่ฮอตอยากกับไฟเยอร์เราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอร์เข้าไปเล่นกับไฟเยอร์ไฟเยอร์ตอนแรกอ่ะคือเฟรมแบบว่าอยากหยิบเพลงเก่าแล้วกันมาทำให้มันแบบว่ามีความใส่เอลิเมนต์หลายๆอย่างที่โชว์สกิลความเป็นเมนแดนซ์ของพวกเราทั้ง6คนแล้วก็การที่เราจะโชว์สเตจแดนซ์เนี่ยรู้สึกว่าสำหรับจังเกิลอ่ะมันเป็นเฟรมมากที่สุดโหอย่างแรกผมว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่หายเหนื่อยไงเพราะว่าพอจริงมันทุกอย่างมันก็เขาเรียกอะไรเท่ากับศูนย์มันเหมือนมันได้ลงสนามจริงแล้วก็ได้งัดสกิลตัวเองออกมาแบบที่มีทุกอย่างอะไรเงี้ยผมว่ามันได้แบบช่วยเหลือกันจริงๆแหละ10 คนอย่างผมอย่างเงี้ยก็มีช่วงที่เครียดทุกคนมีพาที่เครียดต่างกันไปหมดมันก็ช่วยพยุงกันซึ่งผมว่าตรงนี้มันโอเคมากๆถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่าจะทำได้ไหมนะในแบบสักพาร์ทนึงก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบโหวันนี้เต้นมันจะตายไหมเนี่ยแต่แบบพอถึงเวลามันก็ทำได้นะอยู่ในปาร์ตี้วันอยากกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่เขาอยากกับไฟเยอร์เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอร์เข้าไปเล่นกับไฟเยอร์คือมันรู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็อยากทำให้ดีมันไม่ได้กดดันนะครับแต่แบบว่าเหมือนทำครั้งนี้มีโอกาสครั้งเดียวเหมือนเรากำลังที่จะแบบเหมือนเราคลอดลูกอะพอเรา expect ว่ามันจะมี outcome ลูกที่ออกมาเราก็จะแบบเราแบบท้องมาตั้ง9 เดือนเพื่อวันนี้วันเดียวเราท้องมาตั้ง9 เดือนลูกจะออกแล้วใช่เป็นฟีลนั้นน่ะก่อนที่จะมีไฟส่องมาที่โต๊ะคือก็ให้กังวลเหมือนกันมันก็ตัวสั่นแต่พอไฟส่องปุ๊บนี่ก็เก๊กพอเก๊กเสร็จปุ๊บก็โอเค let's go my friend พี่ไม่ได้เป็นคนจับคู่ให้คือนี่เคยถามเด็กๆแล้วล่ะอยากโซโล่ไหมเด็กๆได้บอกเองว่ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมโซโล่ในคอนเสิร์ตใหญ่ถ้าเด็กๆยังไม่พร้อมโซโล่หรือเรามาลองดูโอกันไหมแล้วพี่รู้สึกว่าโจทย์การเป็นดูโอที่มันเอาเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่เป็นตัวเองซึ่งแปลว่าน้องจะไม่เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนั้นแต่อยู่ในเพลงเดียวกันแต่ซัพพอร์ตและส่งเสริมกันนี่เป็นโจทย์ที่มันชาเลนจ์เด็กๆซึ่งพี่ว่าไม่ได้ง่ายไปกว่าการทำโซโล่เลยไม่งั้นมันก็จะไม่ชัดโตเพราะว่าเราตั้งใจทำแล้วให้มันเป็นซีนเดี่ยวเราก็ค่อยมารวมกันอีกทีก็คือตรงทีอันนี้พี่เข้าใจมาไหนคือที่ผมจะสื่อคือสมมติว่าพี่แรปมาเดินไปด้วยกันนี่บอกว่าตอนคลายคำอะไรพวกนั้นคือเรารู้เลยพอเขาจับคู่กันปุ๊บเราเห็นเคมีแล้วเป็นมิสเตอร์คูลเป็นพวกมิสเตอร์คูลของวงอะไรเงี้ยเขาคูลอยู่แล้วเราเข้าใจได้อะไรเงี้ยตอนที่คู่กับชีทก็รู้สึกว่าคือมันต้องแล้วแหละเพราะไอชีทก็แบบว่าปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้วน้องมันก็ลังเลอะไรเงี้ยเจชีทด้วยความที่ว่าเพิ่งจะมาตัดสินใจกันแล้วกันว่าปีนี้มันจะแบบเราควรจะมีเมนแรปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพื้นที่ของคอนเสิร์ตแรกเราก็ควรทำสิ่งนี้ให้ Price ได้เห็นไปเลยว่าเฮ้ย2 คนนี้มันมาแบบแนวแรปนะอะไรเงี้ยIt's a really sexy man, you know you kill me like a troll, and I'm a baby, moving like a
girl, you're the type of road. It's feeling it, girl, you know I'm feeling it, girl. Can you be in my world? เดินเข้าไปมันยิ่งทำให้ผู้ที่อยากทำให้ใจเกิดแต่เราลาให้ไปยกตอนมันก็คงจะมีวันได้เจอเลยเพราะว่าเรานั้นไม่เป็นคนหน้าตาไม่เปลี่ยน แล้วก็ค่อยมาแบบเข้าไปหากันเพราะไดนามิกมันจะได้เกิดซึ่งซิงโครไนซ์ตอนที่เราร้องมันก็จะได้มากขึ้นร้องเหมือนตอนนี้แค่ไอ้สมมติว่าเจร้องอาชีพก็แอบมีความแบบมันไม่ไปด้วยกันตอนนี้มันก็ยังแยกทางกันอยู่มันไม่ค่อยจูนกันเท่าไหร่ เจชีนี่เครียดเลยเพราะว่าเหมือนมันต้องแก้หมดเลยเพราะว่า แรปที่เขาแต่งเองเหรอคะ ใช่ครับเป็นแรปที่เขาแต่งเอง แล้วก็วิธีการใช้เสียงด้วยที่ต้องแก้ มีเรื่องคำด้วยครับมีเรื่องคำเรื่องไรม์ที่น่าจะเป็นแบบทางเทคนิคอลของการเขียนแรปนั่นแหละเขารู้สึกว่ามันยังไม่ดีมันยังสื่อสารได้ไม่ตรงประเด็นมากพอน้องพยายามดีไซน์ครับพอดีไซน์เยอะๆบางทีมันฟังไม่ธรรมชาติแหละครับอย่างของชีสนี่ก็จะเป็นเรื่องของการวางคาแรคเตอร์ชีสอยากเป็นคนแบบไหนในเพลงนี้พอเป็นเพลงแรปเหมือนมันต้องแบกคาแรคเตอร์อะไรบางอย่างก็จะหนักในเรื่องนั้นบางทีก็ร้องไห้เพราะเพลงนี้นี่แหละ ร้องไห้หนักเลยว่าแบบทำไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย หนูว่า energy เบาไป มันไม่ได้ energy rapper เห็นด้วย ก็จะเป็นวิธีร้องมา ใช่ ต้องร้องให้คมเหมือนที่คุณร้อง ไม่ค่อยโอนสเตจ มันต้องไม่คิดว่าจะเทศแบบไหนอะตอนนี้กำลังคิดว่าออกชีจะเทศแบบนี้ก็เลยมีภาพชีจะเทศแล้วจะร้องแบบนี้เจจะเทศแบบนี้เจก็จะแบบมันจะเทศแบบนี้เจต้องเข้าใจว่าเป็นตัวเองเทศที่สุดแล้วอย่าไปเป็นเหมือนคนอื่นอาจจะต้องเอาตัวเองออกมามากกว่านั้นแหละ ตอนนั้นเหมือนแบบผมแก้เรื่องร้องเยอะมาก แก้แล้วแก้อีกอ่ะเหมือนแบบ energy อะไรมันไม่ถึงไปหมดเลยแล้วตอนนั้นแบบแก้เยอะมากแล้วผมเครียดมากทำไมเราทำไม่ได้หรือว่าแบบไม่ได้เลยอ่ะโชว์เละมากแบบพี่ยมก็บอกว่าถ้าโฮไม่อยู่จริงๆมันก็จะเหมือนเด็กออกมาแค่โชว์ เรื่องการแต่งแรปเพิ่มลงไปในโชว์ของพี่เจพี่ชีสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พี่ทักไปเองแหละว่าถ้าโชว์เขาจะเป็นโชว์ฮิปฮอปแรปเปอร์คือแรปเปอร์มันเป็นทัศนคติอ่ะมันเป็น attitude อ่ะคือถ้าเขาไม่แต่งแรปเราจะไม่ได้เห็นความคิดเห็นของเขาในฐานะของการเป็นแรปเปอร์อยู่ในโชว์นี้ก็เลยพยายามแบบพุชหรือ encourage ให้น้องว่ามันควรจะมีพื้นที่ที่น้องควรจะต้องได้โชว์การแต่งแรปด้วยตัวเองนะแล้วมันถึงจะครบสมบูรณ์ของการไปทำโชว์ที่มันเป็นฮิปฮอปหรือแรปเปอร์แบบนี้อะไรครับจะกังวลแค่อย่างเดียวคือเรื่องใจเขาเฉยๆเขาจะมีความแบบว่าเหมือนผมตอน 7-9 มีช่วงหนึ่งที่ชีดซึมไปเลยแล้วก็เลยถามน้องแบบเป็นไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่โอเคชอบเพลงหรือเปล่าชอบโชว์หรือเปล่าหรือว่าอยากแกล้งน้องไม่เกี่ยวเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับใจที่น้องมันรู้สึกว่ายังเก่งไม่พอเรากลัวทำให้ผู้ชายที่ชื่อว่าเจการสมพลผิดหวังมั้งเราก็เลยแบบไม่กล้าคุยกับเขาตอนนั้นก็น้อยๆไปเลยจากที่แบบว่าเป็นน้องโบรอะไรเงี้ยอยู่ดีก็แบบว่ากลัวไปเลยอะไรช่วงนั้นเหมือนสุดท้ายแล้วพี่เจก็เข้ามาช่วยแล้วก็คุยกันแก้กันแล้วก็สุดท้ายก็เปิดใจบอกพี่เจว่าพี่เจผมขอโทษนะที่แบบเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งพี่เจเขาบอกเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยชีทำได้เต็มที่มีความสุขก็พอมันก็จะมีช่วงเวลานี้แหละที่มันแบบรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าชีทต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้คืออย่างแรกคือมันคือคอนเสิร์ตแรกมันควรจะเป็นโมเมนต์ที่ดีในชีวิตน้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าอยากให้น้องแบบมูฟออนไปให้ไวที่สุดอยากให้ชีสนุกพี่สนุกแค่นั้นพอ เ
คะคุณ2 คนซ้อมดูโอคู่กับเวทีจริงแล้ว อันนี้คือ first time ที่ซ้อมกับเวทีครั้งแรกแล้วอะคือเมื่อกี้ผมก็แอบดูตรงมอนิเตอร์นะแล้วก็เห็นว่าสเตจสวยจัง เหมือนที่บอกว่าเราบีบกับพี่เขาทุกอย่างเนี่ยครับคือเอาตรงก็ยังรู้สึกว่าแอบตื่นเต้นอยู่ครับเพราะว่าเหมือนแบบตอนซ้อมเราก็มีแบบว่ากระบวนท่ากระบวนแรปนิดหน่อยเหมือนแบบพอเวทีจริงมันโลกอะทุกคนแล้วแบบเอาจริงคือถ้าพูดตรงๆคือเวทีเนี้ยขึ้นลิฟต์เยอะมากแล้วผมอะ ใช่ ความสูงคือแบบไม่กล้าแบบมองตัวเองอะแบบน่าจะน่ากลัวมาก แต่ก็ทำได้ดีนะ ทั้งคู่เลยทั้งพี่เจและน้องชีทำได้ดีมาก แล้วพี่เจเป็นยังไง ดีครับผมได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันนี้ได้มาเห็นสเตจเห็นเวทีเห็นอะไรมันรู้สึกว่าเห็นภาพเหมือนที่เราคุยกันไว้ใช่คือโชว์เราคือเน้นสนุกจอย แต่เมื่อกี้ก็ดูสนุกมากแล้ว สนองมีดคนโชว์ ถูกต้อง ชาวพาสก็เราดู สุดท้ายแล้วท้ายสุดอ่ะก็แก้จนได้นะก็มีแบบพี่เจแล้วก็แบบว่าพี่ฝั่งมิวสิกครับผมแบบว่าช่วยจนแบบชีตแก้ได้ ก็รู้สึกว่าประทับใจที่แบบว่าสุดท้ายแล้วมันก็แบบจบลงด้วยดี ได้อะไรจากชีตบ้าง คงได้การแบบเป็นผู้ให้ตัวตนเจจริงๆ ก็ไม่ได้เป็นคนที่เฮ้ยพี่แข็งแรงที่สุดพี่พร้อมที่จะแบกรับทุกอย่าง คือก็มีมุมอ่อนแอมากๆที่แบบใส่พี่มินใส่อเล็กใส่อโปอะไรอย่างเงี้ยที่มันมุมงองแงแต่ว่าพอมาอยู่กับมันเราต้องทิ้งสิ่งนี้ออกไปแล้วก็ทำให้ยังไงได้ให้น้องมันแบบสนุก แป๊บนึงนะคะ ก็คือพี่ยงบอกว่า คือเพลงที่หนูเลือกมาครั้งที่แล้วอ่ะมันยังเหนื่อยอยู่มันยังอะไรนะมันยังเฉยๆคราวนี้มันก็เลยแบบว่าหนูก็ไปทำกันบ้านกับโต้มาแล้วได้ไอเดียจากที่พี่ยงพูดว่า เราควรจะเอาเพลงเก่ามาทำแบบเวอร์ชั่นของเราที่แบบว่ายังไม่เคยมีใครทำหนูเลยเลือกมา อันนี้เป็นเวที่หนูก็รู้สึกว่าใหม่กับหนูแล้วก็ใหม่กับโต้แล้วก็สนใจด้วยกันครับแม่เสือสาวในตาเสืออะไร Come on อะไรล่ะจะหยุดการพรีเซนต์ฟังดิ การที่อโปจับคู่กับโต้แล้วเลือกเพลงแม่เสือสาวเฮ้ยพี่ว้าวในวิธีคิดแต่ตอนแรกจะงงนิดนึงว่าเอ๊ะเรามาคุยกันเรื่องบทบาทในเพลงกันหน่อยพอเราไม่รู้ว่าเขาวางคาแรคเตอร์หรือบทบาทอะไรก็ตามบางทีมันนึกภาพทำโชว์ให้น้องไม่ออกเนี้ย คือจริงๆเป้าหมายของการโชว์ครั้งนี้ที่เคยพูดกับพี่ยงคืออยากเอาเพลงที่คนไม่ค่อยทำเอามาทำแล้วเป็นที่พูดถึง มีช่วงนึงอยากเปลี่ยนไปคู่กับพี่มินเพราะว่ากลัวสู้พี่โปไม่ได้เวลาโต้ไปอยู่กับพี่โปโต้ต้องดรอปแน่เลยไม่ได้ถึงกับเครียดนะครับแต่ค่อนข้างกังวลว่าโต้จะต้องทำอะไรดีวะ ถ้าเอาตามแผลก็แอบกังวลตอนก่อโตอยากคู่กับน้องนะเพราะว่าน้องก็เป็นคนเลือกเองด้วยซ้ำแต่ว่ากังวลว่าโชว์ที่อยากจะทำอะโต้จะโอเคไหมเพราะว่ามันมีความเซ็กซี่มากอยู่ประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โต้อยากทำเซ็กซี่เพราะว่าโต้ไม่เคยทำครับก็เลยอยากทำคนที่เสนอเพลงคือพี่โปดรอปเข้ามาในลิสต์ปังคือก็โผล่มาอันดับ1เลยกับคือชอบเลยตั้งแต่ตอนที่ได้ยินเพลงแม่สาวก็เฮ้ย I see that vision เอาตรงๆคู่ที่พี่งงที่สุดก็คือออโต้อาโปงงไปเลยแล้วแบบเฮ้ยคือเด็กคู่เนี้ยมีไอเดียที่ดีอ่ะพอรู้สึกเขาเลือกเพลงที่รู้สึกว่าเขาตั้งใจชาเลนจ์ตัวเองด้วยก็เลยรู้สึกกลายเป็นว่าโอ้แบบประทับใจอ่ะถ้าจะเซ็กซี่โต้แบบสามารถทำอะไรได้บ้างคงจะไม่เซ็กซี่แบบที่มันแบบปรี๊ดขนาดนั้นแต่ของโต้คงจะต้องเป็นเซ็กซี่ที่มีความเท่ด้วยมันอาจจะทำให้โต้แบบว่าเอ็กซ์เพรสมันออกมาได้ง่ายขึ้นคือหนูกับโต้มันซิงกันอยู่แล้วอะในเรื่องของการเต้นถึงแบบโต้จะดูเป็นคนไม่มั่นใจใช่ไหมแต่โต้มันเอ็กซ์เพรสออกมาแบบดีมากอะดีกว่าหนูอีกอะจะวานร้องให้หลงรักจะวานรักให้หลงไหล
ใสมีตาสวยอ่อนระทวยามเธอฉันไม่รักแต่หลงลืมฉันได้ไหม จริงๆเพลงของออโต้โปเป็นพยายามที่จะดึงเสียงที่มันอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วนะจริงๆก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างร้องยากแบบใช้กรูฟเยอะแล้วก็มันอยู่ในเรนจ์ที่ค่อนข้างสูงสำหรับน้องสองคน โชว์หนูไม่ได้เป็นโชว์ที่เลิศตั้งแต่แรกที่ไป Director Check ครั้งแรกอะคือหนูยังไม่ชินกับส้นสูงเลยจริงๆส้นสูงแบบหนูเป็นคนขอว่าเฮ้ยขอใส่ได้ไหมเพราะว่าส้นสูงก็เป็นอีกหนึ่งไอคอนิกที่ถ้าเกิดว่าเป็นคาบาเล่โชว์ก็ต้องใส่เป้าหวาแล้วก็ได้หยิบมา ถูกหลอกให้หลงแล้วปล่อยลอยแพ้ฝากรอยแผลแต่ใจตรงนี้ก็ไม่จำใจตรงนี้มันไม่จำเจ็บซ้ำๆก็ไม่กลัว ดีใจมากคือเสร็จแล้วแบบเขินก็เขินไม่อยากดูตัวเองก็ไม่อยากดูเหมือนกันแต่ว่าก็พยายามแบบไปส่องทุกคนว่าแบบเฮ้ยทุกคนคิดยังไงเฮ้ยก็ทุกคนชอบมากเยอะมากอะตกใจก็เลยแบบโอ้ดีใจมากดีใจมากๆคือประสบความสำเร็จในใจเล็กๆหนูว่าเพราะว่ามันมาดูเป้าหมายที่หนูตั้งไว้แล้วกันว่าแบบคนจะไม่ลืมโชว์หนูอ่ะดีใจมากดีใจมากโต้กับพี่โปดูเป็นแบบคู่ที่แปลกตาแปลกใจว่าแบบไม่ได้คิดว่าโต้กับพี่โปจะมาทางเซ็กซี่แบบไม่ใช่แบบเมื่อสาวๆอะจริงๆโต้ไม่ได้อยากถอดแว่นด้วยนะเป็นคนที่ไม่มั่นใจเวลาตัวเองถอดแว่นเลยเพราะว่าถอดแว่นแล้วไม่ชินไม่อะไรต่างๆก็เลยมาถามพี่ๆหลายๆคนว่าแบบว่าถอดแว่นดีไหมพี่มินก็โอ๊ยโต้ถอดแว่นเถอะถอดแว่นดีมากเป็นฟิลนั้นโต้ก็เลยแบบถอดก็ถอดไม่รู้ว่าปลดล็อกอะไรแล้วกันแต่ว่ารู้สึกว่าหลังจากเพอร์ฟอร์มแม่เสือสาวไปอะรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแต่ละอย่างมันทำให้โต้รู้สึกว่าโต้อยากพุ่งไปทำมันมากขึ้นหรือว่าโต้อยากทำให้มันสุดมากขึ้นรู้สึกว่าอยู่กับพี่โปแล้วแบบมันได้พุชตัวเองอะความไม่มั่นใจอย่างเงี้ยก็เริ่มหายไปก็ดีใจที่ได้คู่กับพี่อโปก็สำหรับออโต้อะโต้มันเป็นคนเก่งหนูซิงกับโต้มาตั้งนานแล้วแบบว่าไม่ต้องพูดอะไรกันดิเรกชันในการทำงานเหมือนกันแล้วก็เลือกคนไม่ผิดอะดีใจที่ได้ทำงานน้องหนูอะไม่ได้อะไรจากน้องแค่ในช่วงนี้นะหนูได้อะไรจากน้องมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นก่อนคอนเสิร์ตหรือช่วงไหนๆก็ตามหนูจะเอาวิชาบางอย่างมาสอนน้องวิธีการน้องเต้นนู่นนี่นั่นน้องไม่รู้อะไรน้องก็แนะนำหนูอะไรแล้วหนูก็รู้สึกว่าตัวหนูเองอยากจะเก่งให้ได้เท่าน้องเนี่ย To give the satisfaction, asking how you doing now. How's the castle built of people you pretend to care about? Just what you wanted. Look at you, cool guy, you got it. I see the parties and the diamonds. Sometimes when I close my eyes, 6 months of torture is soul. Some forbidden paradise. I love you truly.You gotta laugh at your stupidity ในโมเมนต์ดอกเป็นอีกคู่หนึ่งที่เรียกได้ว่าวินรอดูเลยว่าเขาจะทำอะไรออกมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไปจัดการกันเองได้แล้ววินทำหน้าที่แค่เหมือนแบบมาตบให้มันเข้าที่แค่บางท่อนครับตอนที่รู้ว่าต้องคู่กับโอโบก็คิดว่าอยู่แล้ว ใช่คิดว่าน่าจะโอโบแต่ว่าถ้าโอโบอ่ะมันอาจจะเดาง่ายไปหรือเปล่าซึ่งก็ได้คู่กับโอโบจริงๆสำหรับผมไม่ได้รู้สึกว่ายากหรือแปลกลำบากอะไรเลยเพราะว่ารู้สึกว่าผมกับโอโบก็คู่กันแบบอยู่แล้วสิ่งเดียวที่แบบยากก็คือแค่แบบการบาลานซ์ความคิดเห็นของกันและกันไม่ตอนแรกอะคือตอนแรกอะอยากให้มันแล้วก็ค่อยบีดีมีใจแต่ว่ามันไม่มีจังหวะพอเพราะว่าบีดีมีใจมันมาทันทีผมก็เลยเป็นแค่แบ็คกราวด์สำหรับทั้ง
อ๋อแต่ไม่ใช่มันแบบเอ้ยละละเนี่ย ตอนแรกเลยอ่ะแม่ดอกไม่ได้อยู่ในช้อยครับ เพราะว่าอยากทำให้มันคาดเดาไม่ได้ รู้สึกว่ามันคาดเดาได้ว่าแบบคนโวคอลแล้วก็ชอบฝรั่ง2 คนจะมาอยู่ด้วยกัน แต่พอคิดดูแล้วสำหรับฟังก์ชันที่ทำให้แบบว่ามันชัดเป็นดูโออ่ะแม่ดอกก็เข้าดีครับ เพราะว่าเราก็ชอบเพลงอังกฤษเหมือนกัน คู่กับโอโบผมไม่กังวลอะไรเลยผมไม่ห่วงอะไรเลยใช่ในพาร์ทของเขาผมรู้สึกว่าเขาอะเป็นคนที่ยังไงก็ทำได้ดีอยู่แล้ว จริงๆ ทุกอย่างที่มันแบบว่าแบบที่โอโบกังวลอะมันกังวลในสิ่งที่มันทำได้หรือมันเคยทำได้อยู่แล้วแล้วผมก็บอกมาตลอดว่าเคยเห็นทำนะไอเชื่อมั่นในตัวยูมากแบบ 100% เลยอะไม่เคยกังวลเลย ถึงแม้แบบมันจะมีจังหวะที่แบบบ้างผมก็รู้สึกว่าน่ารักดี แมทหรอแมทก็เป็นคนนิ่งๆที่แบบว่าจริงๆแมทไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองคือสับเธอเขาพูดว่าเขามั่นใจมากเลยนะ แมทเป็นคนที่แบบว่าถ้าทำอะไรผิดปุ๊บจะไม่มั่นใจสิ่งนั้นไปเลย แล้วพอผ่านเลือกเพลงทำไมถึงเป็นเพลงนี้มันผ่านเพลงที่ผมเคยเสนอรวมก่อนตอนแรกผมไม่ได้คิดถึงมันมาอยู่ในดูโอใช่ผมจำได้ว่าอยากให้เป็นยูนิต4 คนแล้วเหมือนตอนที่ไปเสนอครับจริงแวมไพร์ถูกปัดตกเลยแต่ว่าผมกับโอคุยกันว่ารู้สึกว่าแวมไพร์น่าจะใช่สุดสำหรับเราแบบสิ่งที่เราอยากจะทำสิ่งที่เราอยากจะโชว์แล้วก็รู้สึกว่ายืนยันว่าเป็นเพลงที่เราอยากร้องก่อนที่เขาจะเทสครับเขาให้โยนไปก่อนซึ่งตอนที่ผมโยนเพลงแรกไปเนี่ยคือแวมไพร์เนี่ยคือเขาก็กังวลละกันเพราะว่าเป็นเพลงที่ยากแล้วก็ในห้องประชุมตอนนั้นเขาเหมือนมีความไม่มั่นใจแล้วกันว่าพวกเราจะทำได้ไหมด้วยออริจินอลได้บ้างครับคนที่ร้องคือโอลิเวีย โรดริโกซึ่งเขาเป็นคนที่เขาสามารถ express อารมณ์ผ่านเสียงได้ดีมากๆการที่เราจะเอาเพลงเขามาทำเราก็ต้องทำให้ได้ในสิ่งเบสิกของเขาแล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากก็ผมจะมั่นใจเพลงนี้ก็ไม่นานครับเพราะเป็นเพลงที่ผมฟังอยู่แล้วชอบอยู่แล้วแค่ต้องปรับจูนคีย์เฉยๆเพราะว่าออริจินอลเป็นผู้หญิงก็ต้องลดมาเยอะอยู่เหมือนเขาแนะนำว่าจริงๆถ้าเป็นคีย์ออริจินอลตอนแรกที่เราเลิกกันมันจะต่ำเกินไปมันจะไม่รู้สึกว้าวมันจะไม่รู้สึกแบบเป็นโชว์ก็เลยเพิ่มขึ้นมาครับทั้งโอโบแมดด็อกเนี่ยมีเสียงดีแล้วก็มีสกิลการร้องที่ค่อนข้างดีมากแต่ว่ากลัวเสียงสูงแต่พอได้รับโจทย์เป็นเพลงเนี่ยที่ทุกคนเห็นตรงกันว่าเฮ้ยต้องอัพขึ้นมาอีกครึ่งเสียงแล้วมันถึงจะฟังแล้วมันจะฟังดูแบบดีขึ้นเยอะอะไรเงี้ยครับเขาก็สู้นะตอนแรกเขาก็แบบกลัวร้องไม่ถึงกันผมกับแมดด็อกก็แบบสู้เว้ยทำได้จะเอาเพลงนี้ผมจะเอาเพลงนี้ครับผมร้องได้ครับเราได้เรียนรู้อะไรจากแมดด็อกบ้างการที่ทำคู่เขาผมว่ามันคือการร้องออกจากเซฟโซนตัวเองครับก่อนคอนเสิร์ตเนี่ยผมเป็นคนค่อนข้างโอเคเสียงผมจะสูงได้ประมาณนี้ผมคงร้องสูงกว่านี้ไม่ได้ต้องรอแข็งแรงขึ้นแมทมันก็เสียงสูงกว่าผมประมาณนึงแล้วก็อยากให้ผมแบบก้าวข้ามตัวเองให้ได้จะได้แบบเหมือนร้องคู่กันได้อยู่กับแมทด็อกไปแมทด็อกก็เหมือนพยายามบอกตลอดว่าแบบมันทำได้เคยทำได้ทีนึงใน10 ครั้งแปลว่าทีนึงนั้นน่าจะทำได้ก็เลยเริ่มเชื่อแล้วก็เริ่มลองแบบปล่อยเหมือนแมทด็อกลองมั่นใจดูเริ่มจาก1ใน10 ครั้งอาจจะกลายเป็น3ใน10จนถึงวันคอนก็ยังไม่10 เต็ม 10 ยังลุ้นอยู่แต่ก็แบบ8 เต็ม 10แล้วตอนนั้นสิ่งที่ได้เรียนรู้คือความใจเย็นนะรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วผมแบบใจเย็นมากแบบใจเย็นขึ้น
รู้สึกว่าอยู่กับเขาสนุกอย่างหนึ่งตรงที่ถ้าคิดอะไรได้ขึ้นมาจะคิดต่อกันแล้วมันแบบสนุกกับตอนที่ดีไซน์ก็โยนกันไปว่าทำอันนี้ดีไหมทำอันนั้นดีไหมแล้วก็ลองไปเรื่อยแล้วมันเป็นสิ่งที่สนุกมากกับโอโบชอบตรงนี้มาก จริงๆคู่ของอเล็กซ์กับจีซังอะครับค่อนข้างจะเวิร์กเรื่องอารมณ์กันเยอะเลย เพราะว่าน้องก็อยากจะหาวิธีร้องให้มันแบบให้มันว้าวอะไรเงี้ยสุดท้ายพอดึงกลับมาที่ว่าสตอรี่มันเป็นยังไงเรื่องราวมันเป็นยังไงน้องก็เหมือนเจอจุดที่ร้องแล้วมันน่าสนใจมากขึ้นมาในพาร์ทของดูโอนะครับก็จะได้เห็นอเล็กกับจีซังอีกครั้งหนึ่งถ้าอเล็กกับจีซังกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ดูใหม่ดีแล้วผมรู้สึกใหม่เหมือนกันถ้าแบบเป็นเพลงแนวอื่นที่ไม่ใช่แนวร็อกอะไรส่วนตัวผมเองอ่ะผมอยากร้องเพลงแบบเพลงญี่ปุ่นเลยกับจีซังเพราะว่าจีซังก็ชอบเพลงญี่ปุ่นเหมือนกันตอนแรกพวกผมอยากตีตลาดญี่ปุ่นเว้ยเลือกเพลงแบบของวันโอเคล็อกมาเลยจะแผดเสียงร้องกันใช่แต่ว่าโดนปัดตกไปครับ โดนปัดตกไปแล้วก็มอจอกับช่วงที่ Dice to Meet You ขาไปลำปางพอดีผมจำได้แม่นเลยพี่กินปล่อยเพลงขึ้นมาI'm okay not okay แล้วปล่อยมาผมนั่งฟังบนรถตู้นั่งแก่ตรงนั้นเลยเพราะเพลงมันดีมากๆแล้วพอลงจากรถปุ๊บพี่ยงเดินมาพี่ยงก็สะกิดผมแล้วก็บอกว่าเอานี่ป่ะเพลงใหม่บิวกินเพลงใหม่พี่ยงก็ส่งมาเฮ้ยเพลงนี้ดูเหมาะดีนะอะไรเงี้ยก็น่าลองอ่ะพี่ผมก็เลยแบบเห็นด้วยเลยครับอันนี้ผมซื้อแน่ๆพี่ผมเอาเลยคอนเสิร์ตเอาเพลงนี้เลยพี่ซื้อเลยเพราะว่าก็ฟังกับจีซังแล้วก็คุยกันก่อนที่พี่ยงจะพิมพ์มาว่าเพลงนี้ดีนะอะไรเงี้ยใช่เราว่าคลีนขึ้นถ้าฟังตรงนี้ไม่รู้สึกว่าแบบแข่งกันรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันก็สบายดีครับเมื่อกี้เราว่าโน้ตของจีซังก็ชัดนะตอนเวลาที่ร้องเพราะว่าพอมันสั่นมาตลอดแล้วมันมาเปลี่ยนโน้ตมันก็รู้สึกว่ามันสั่นต่อกันไปหมดจ้ะพอร้องคลีนก่อนแล้วค่อยสั่นมันแบบเราว่ามันแคชง่ายกว่ากังวลเรื่องนึงคือถ้าผมร้องแบบเคียวลิจิกับพี่อเล็กมันจะจมกับพี่อเล็กแล้วมันจะไม่ได้ส่งเสริมพี่อเล็กขนาดนั้นแบบมันยังสุดได้มากกว่านี้มันเหมือนมีแค่ผมที่ handle เคียวลิจิได้ก็เลยกลายเป็นแบบต้องเพิ่มคีย์แล้วผมก็ต้องแบบเวิร์กกับเสียงตัวเองให้มันแบบไปบาลานซ์กับพี่อเล็กแล้วผมก็ร้องไม่ได้สักทีร้องยากมากเอาจริงแบบมันคือคีย์ผู้หญิงแหละเพิ่มคีย์ครับเพราะว่าไอพาร์ทเวิร์ดแรกมันต่ำมากครับผมมีปรึกษากันกับครูวินด้วยแล้วก็จีซังด้วยว่าถ้าเราอัพคีย์มาจีซังร้องไหวไหมอเล็กซ์ก็จะเสียงค่อนข้างสูงใช่ไหมครับอันนี้เวลาลงต่ำแล้วเสียงเขาเหมือนจะไม่ค่อยพุ่งอะไรจีซังก็ต้องยอมแบบขึ้นมาร้องคีย์อเล็กซ์ก็คือบวกขึ้นมาแบบ3บวก3ขึ้นมาครับมันก็ค่อนข้างเยอะแต่จีซังก็บอกถ้าอยู่ในคีย์นี้แล้วมันดีผมก็ร้องได้อะไรเงี้ยอุปสรรคในเพลงนี้ไม่ค่อยมีครับแบบรู้สึกว่าผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็จะมีแค่ตรงท้ายที่เราไม่เคยดีไซน์ตรงท้ายกันเลยมันจะมีแบบช่วงที่ซ้อมก็จะมีเมจิกโมเมนต์โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็แบบซึ่งไม่ได้คุยกันใช่ก็คิดว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษในเพลงนี้ถ้าเป็นซ้อมแบนด์รู้สึกว่าเวิร์กมากแต่ว่าพอมันมาเวิร์กเรื่องบล็อกกิ้งเรื่องอะไรต่างๆพอมันมีปัจจัยอะไรเพิ่มที่แบบคือพวกผมยังกังวลเรื่องร้องอยู่เลยแล้วก็แบบยังทำมันได้ไม่ได้แบบ stable 100% ขนาดนั้นแล้วพอมันมีเรื่อง blocking ยัดเข้ามาอีกมันเลยทำให้แบบความกังวลมันสูงมากๆแล้วก็ทำมันไม่ได้แบบเต็มที่อย่างที่ควร ปกติอเล็กซ์เขาจะไม่ใช่คนที่แบบร้องแน่นร้องหนาใช่ไหมครับ
แต่พอวันจริงเขาแบบว่าแบบร้องออกไปแบบเต็มมากๆแบบว่าแล้วก็เหมือนมีร้องไห้บนเวทีด้วย จริงๆอะตอนซ้อมมันควรรู้สึกมากกว่าเพราะเราจะได้แบบถ้ามันปล่อยมาออกมาขนาดเนี้ยเราจะจัดการมันยังไง แล้วอเล็กอะมันไม่เคยร้องขนาดนั้นแบบตอนซ้อมอะเอาจริงผมรู้สึกมากเลยนะตอนแรกผมรู้สึกมากแล้วตอนนั้นผมจะร้องไห้ละตั้งสติอยู่เพราะผมจำได้ผมดูในด็อกิวเมนทารีของศิลปินคนหนึ่งเขาบอกผมว่าต้องร้องเพลงให้จบก่อนแล้วค่อยร้องไห้ก็เลยร้องไปเรื่อยๆสักพักไปมองหน้าอเล็กเฮ้ยไม่ใช่แล้วแล้วอเล็กก็ฉันคิดถึงเธอมากแล้วก็ร้องไห้แบบจริงจังมากผมก็เลยแบบโอเคถ้าเนี่ยร้องไห้ด้วยเนี่ยจะเป็นเรื่องละมันจะร้องทั้งคู่แล้วเดี๋ยวมันจะเพี้ยนเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าวันจริงมันใจเราเต้นแบบเต้นแรงกว่าปกติอะอารมณ์ข้างในมันเลยแบบยิ่งทำงานแรงขึ้นนะรู้สึกว่ามันมาจากข้างในอะแล้วถ้าเราลองแบบนี้ไปแล้วก็รู้สึกโอเคกับมันผมนอกจากผมจะรู้สึกแบบเศร้าหรือแบบอินอะไรกับเพลงแล้วอะผมยังเอาความรู้สึกที่แบบโอเคเราต้องทำให้อีกฝ่ายใจเย็นให้ได้ก็เลยทำหน้าแบบใจเย็นนะใจเย็นรู้สึกด้วยกันใช่ครับทำยังไงอ่ะก็คือคุยกันทางตาคือสกิลแบบที่ว่าผมได้มาจากแบบ acting มันมีเซสชั่นหนึ่งที่เขาให้ไม่พูดกันแต่ว่าให้สื่อสารกันด้วยตาผมชอบนะหมายถึงว่าถ้าในเรื่องการดีเทลการร้องอ่ะมันอาจจะควบคุมได้ไม่ดีเท่าแต่ผมชอบอันนั้นมากสิ่งที่ดีก็คือรู้สึกว่าน้องได้ค้นพบแง่มุมของตัวเองที่กล้าที่จะอินกับมันแล้วปล่อยออกไปโดยที่น้องแบบไม่กักและไม่ควบคุมอะไรเลยซึ่งปกติอเล็กซ์ไม่เคยเจอจุดนี้เลยแต่พอน้องมาเจอจุดนี้มันก็รู้สึกว่าเขาแบบกล้าที่จะยอมปล่อยไปกับโมเมนต์ที่อยู่ตรงหน้าพี่อเล็กให้อะไรกับผมบ้างผมว่าน่าจะเรื่องการพยายามเข้าใจเพราะว่าผมว่าเขาเป็นประเภทใหม่ที่ผมต้องเรียนรู้ในเรื่องการทำงานจริงๆผมก็รู้แหละว่าพี่เล็กเป็นคนนิสัยอะไรยังไงก็อยู่ด้วยกันมานานแต่ว่าทำงานกันจริงๆแบบล่าสุดก็หลายปีก็เลยเหมือนกลับมาจูนใหม่แล้วก็พี่เล็กก็โตขึ้นแล้วอะเราก็มีแบบhabit เรื่องการทำงานอะไรแบบที่มันต่างไปแล้วสิ่งที่ผมได้ผมเลยรู้สึกว่าเหมือนผมได้เข้าไปพยายามรู้จักกับพี่เล็กใหม่ได้เรียนรู้สไตล์ของจีซังที่แบบมันเอาจริงจีซังเป็นคนที่มีสไตล์การร้องเพลงที่แบบดีมากควบคุมเหรอหรือว่าควบคุมการร้องอะไรกันที่แบบคอนโทรลที่ดีมากๆก็อยากบอกจีซังว่าขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างกันแล้วก็ทำงานด้วยกันมาอย่างดีเสมอนะครับเก่งมากๆ See you again มันคือลูกปากอยากให้มันโฟกัสเกิน See you again See you again คู่น้องมีน้องเฟรมต้องบอกเลยตอนแรกที่เจอปุ๊บแล้วเราได้ยินเพลงน้องอ่ะคือพี่ชายมองหน้าเลยนั่งประชุมกันอยู่น้องอยู่ด้วยพอน้องพูดพี่ชายหันไปมองหน้าแบบทำไมนะเด็กๆอะไรเงี้ยมีในหัวเพราะว่าณตอนนั้นอ่ะคือเราเป็นคนรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้มข้นเรื่องการเต้นทั้งคู่เราพูดอย่างนี้เลยแต่ในใจหนึ่งตอนนั้นอ่ะคือเราก็ค้นในหัวแล้วว่าแสดงว่าเขาน่าจะมีไอเดียบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอยากมีโอกาสได้ทำย้อนกลับไปตอนที่ได้รับโจทย์ว่าจะสอนน้องครับมันก็ให้โจทย์เพลงที่มันยากตลอดให้โจทย์เพลงที่เป็นแนวที่คิดว่าเขาไม่น่าจะเคยร้องซึ่งทั้งสองคนก็ตั้งใจทำกันบ้านมากๆอย่างเฟรมแบบสัปดาห์เดียวก็คือว้าวเลยแบบอุ้ยไปทำกันบ้านมาร้องได้ขนาดนี้เลยเวลาเป็นให้เพลงไปเป็นจะให้เพลงที่มันยากเกินไว้ก่อนเพื่อที่จะให้เขาแบบรู้สึกว่ามันต้องพยายามมากๆเลยหรืออย่างของมินเนี่ยครับให้เพลงยากไปเอาอาทิตย์เดียวมามินหาวิธีร้องได้แล้วค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยว่าเหมือนไม่ใช่เมนเต้นนะเหมือนมาแบบร้องเอาถ้วยรางวัลคนที่ไม่เคยมองเห็นสักเท่าไรไปไหนไม่เอาคนที่ฉันเองดูใจหยุดจริงๆผมกับเฟรมเป็นคนที่แบบความชอบในการเต้นแบบค่อนข้างจะต่างกันเฟรมจะชอบแบบดุดันหน่อยเซ็กซี่ขึ้นมาหน่อยอะไรแบบเนี้ยส่วนของผมอยากโชว์กรุ๊ปชิลๆมูฟอะไรแบบนี้แต่พอคุยกันแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันหาจุดที่มันชอบร่วมกันไม่ได้ก็เอาอันที่แบบทั้งสองคนไม่เคยทำไปเลยรู้สึกว่าคอนเทนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าพวกเราทั้งสองคนสนใจด้วยกันตอนที่เลือกคู่กันเราเลือกจากสิ่งที่เราอยากทำก่อนไอ้แต่ละคนจริงๆเฟรมมีหลายแนวมากที่เฟรมอยากทำเฟ
รมอยากเต้นแนวสื่อสารอารมณ์เฟรมอยากเต้นแนวเซ็กซี่แต่ว่าทีนี้มีพี่มินกับเฟรมที่แบบว่าเหมือนใกล้กันก็คือในเรื่องของการเต้นสื่อสารอารมณ์แล้วทีนี้ก็เลยลองมาคุยกันดูกลายเป็นว่ามันเข้ากันได้ผมกับเฟรมแบบคุยกันว่าอยากให้มันเป็นแบบขั้วตรงข้ามกันแบบนี้ประจวบเหมาะกับที่พี่ยงเสนอเพลงมาว่าแบบใจหล่นกับ See You Somewhere พี่ยงก็เลยพูดขึ้นมาว่าหรือทำไมแบบไม่แบบทำให้มันเป็นแมชอัพ2เพลงแล้วแบบแต่ละคนเสนอแบบเรปเรสเซนต์ในแต่ละเพลงไปเลยจะได้ชัดอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าก็จริงทำไมคิดไม่ได้นะเต้งปิ้งปอง2 เพลงนี้พอมันแมทอัพกันนะพี่แบบคีย์เพลงหนึ่งก็เป็นอีกคีย์หนึ่งอีกเพลงหนึ่งก็เป็นอีกคีย์หนึ่งเลยทำให้แบบว่าการที่จะมาจูนตรงกลางมันยากได้แต่เฝ้าหาใจที่ลอยหายไปปกติผมจะแบบเป็นคนที่นิ่งๆมาตลอดทุกคนจะได้แบบเห็นพาร์ทผมในการร้องเพลงที่แบบถ้ากับเพลงที่ต้องสื่อสารอารมณ์ผมจะแบบรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้ผมรู้สึกว่าผมอินนะแบบเนี้ยแต่แบบกับคนอื่นที่แบบเขามาดูเขาจะรู้สึกว่ามินนิ่งไปหน่อยมินแบบคือรู้ว่าอินแหละแต่อินอยู่กับตัวเองเยอะไปหน่อยแบบนี้จริงๆพาร์ทนั้นเครียดมากเพราะว่าเพลงใจหล่นกับ See You Somewhere ที่พี่บิวกินกับพี่พีเขาก็ทำไว้มันดีมากๆก็เลยปรึกษากับครูสอนร้องเพลงพยายามจะหาเวลาแทรกแบบซ้อมดูโอพาร์ทนี้ได้ไหมอาบน้ำแล้วก็วนลูปอยู่แต่กับเพลงนี้ผมก็ร้องเพลงตอนที่อาบน้ำแล้วตอนนั้นมันประมาณตี 2นิติทักมาบอกว่าเขาใช้คำว่าห้องข้างเคียงทักมารายงานว่าอย่าใช้เสียงร้องเพลงในยามวิกาลคือเขาไม่ได้ใช้คำว่าเปิดเพลงด้วยนะแต่เขาใช้คำว่าร้องเพลงคือใช่เลยคือตอนนั้นเหรอเราก็สิ่งทำเหมือนกันนะเนี่ยนั่นแหละทำงานกับเฟรมเราคุยอะไรกันบ้างหมายถึงว่าแบ่งงานกันยังไงบ้างไม่ได้แบ่งอะไรเลยรู้สึกว่าทำงานคู่กับพี่มินทุกอย่างไปไวนะครับแต่ว่ามันดูแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรเหมือนคู่อื่นแบบตอนไปเรียนร้องเพลงก็อยู่ด้วยกันช่วยดีไซน์นั่นนู่นนี่พอมาเรียนเต้นก็เรียนพร้อมกันแบบอยากปรับอะไรปรับด้วยกันตรงนั้นมันเลยแบบไม่มีการบ้านเพื่อที่จะแบบไปแยกทำในพาร์ทของตัวเองต่อกับพี่มินเฟรมรู้สึกว่าถ้าเรื่องการทำงานไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ด้วยความที่พี่มินเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่แล้วเฟรมก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเหมือนกันรู้สึกว่าการทำงานกับพี่มินมันง่ายไปหมดเลยเรื่องที่พวกเรา2 คนจะกังวลแล้วกันน่าจะเป็นเรื่องของการแบบช่วงที่เราแบบว่าจะต้องมาหาวิธีแมชอัพเพลงกันเพราะว่าเฟรมกับพี่มินเป็นคนคิดไอเดียเองเกือบหมดเลยในเรื่องของการว่าเราจะเอาท่อนนี้ไว้ตรงนี้แล้วก็มาแมชอัพกันตรงนี้แล้วก็มีแดนซ์เบรกตรงนี้ซึ่งสิ่งนั้นคือรู้สึกว่ามันยากเพราะว่าเรา2 คนไม่ได้มีพื้นฐานมากหนักเรื่องดนตรีก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าจริงๆพวกเราก็ทำได้เหมือนกันนะเนี่ยแต่เฝ้าหาใจที่ลอยอยู่หายไปกับเฟรมน่าจะได้เรื่องอินสติ้งครับในการเต้นเพราะแบบแต่ละครั้งเต้นไม่เหมือนกันเลยท่ามันเปลี่ยนแต่แบบความรู้สึกให้ใช้ความรู้สึกนำท่าเต้นมากกว่ารู้สึกว่าเฟรมจะทำแบบสิ่งนี้ถ้าในพาร์ทที่แบบเฟรมต้องโชว์เองนะฮะน้องเฟรมคิดว่าน้องเฟรมได้เรียนรู้อะไรจากพี่มินบ้างการทำงานคู่เขาผมนึกก่อนได้เรียนรู้ว่าถ้าสมมติเราทำงานกับคนที่มีความรับผิดชอบ
ทุกอย่างก็จะไปได้ไวมากครับ เขาเรียกว่าสเปเชียลโชว์เหรอ สเปเชียลโชว์ ที่เป็นเพลงของตัวเองคนเดียวอะ อ๋อเมดเล่ เออ ที่เขาบอกว่าให้เลือกเพลงที่เป็นตัวเองได้เลย ก็เลยคิดว่าเพลงที่ชอบฟังตอนแรกจะเป็น Hot to Hot แต่ว่าบอกช้าไปหน่อยนึงเปลี่ยนไม่ทันแล้ว ก็เลยจริงๆใช่เพราะว่า Hot to Hot ก็เหมือนตีคู่มากับหนูแต่ว่าฟาราพ่อก็ใช่เพราะหนูชอบฟาราพ่อดูฟังแล้วดูเป็นอาโปดีนะอะไร ไอศครีม เพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งที่พี่แฟนคลับลงที่โต้ตอนนั้นไปงานสักงานหนึ่งครับแล้วโต้ทำผมเท่ๆหัวชมพูแล้วก็พี่เขาบอกโต้จางแล้วก็ฮายนั่นดิกะสิแล้วคนไหลเยอะมากแล้วคนพูดว่าโต้ทำไอศครีมเร็วโต้เต้นไอศครีมเร็วหรือว่าเรามาทำในคอนเสิร์ตดีเซเว่นคือเพลงที่ชอบมากๆตอนนั้นหลังจบรายการก็เป็นงานแรกที่ได้ไปแล้วก็เลือกเซเว่นไปซึ่งเต้นกับน้องเลยอยากเอาเพลงนี้ขึ้นไปบนคอนเสิร์ตตัวเองพี่เจพี่ออโต้เซเว่นวันนั้นน่ะกลับมาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เราดีกว่า ใช่ boyfriend อยากเป็นแฟนทุกคนนี่เอ้ยของดีจะไม่ใช่ทุกคนเฮ้ยอยากเป็นแฟนเธอนี่ไม่ครับคือผมแค่อยากจะสืบทอดจัสตินพี่ก็อยากถามว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้ผมบอกเลยว่าอยากแอคครับแต่พอไปโชว์ผมจำได้ตอนที่รันตูอ่ะผมดรอปว่ะผมก็เลยต้องเอาตัวรอดแล้วต้องทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ดรอปต้องตะโกนอะไรก่อนขึ้นเพลงให้คนกรี๊ดเอาดีตอนแรกจะไม่ทำเขินมากรู้สึกเดียวรู้สึกเสี่ยวรู้สึกว่าเสี่ยวมากแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าไม่ทำอ่ะไม่ได้อยากให้มันฉีกครับผมเป็นบล็อกแบ็กมาแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยถ้าเราไปเป็นเหมียวบ้างจะเป็นยังไงก็เลยเลือกเพลงนี้มาด้วยรักและปาทูผมเคยโชว์เคสตอนก่อนเป็นแพนเทอร์อีกอะไรเงี้ยช้อยแรกเลยแล้วก็ช้อยเดียวผมเกือบได้เปลี่ยนแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนสวยเด้งดึงอะตอนเด็กๆติดละครไงจำได้ว่าดูเรื่องนี้เพลงรักข้ามภพท้องนาอินคอนเสิร์ตสดิ้งเสดิร์ดนี่แล้วก็มีเพลงนี้ขึ้นมาแต่ตอนนั้นเพลงนี้ดังมากก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้ก็ได้แหละเมดเล่ที่เลือกเพลงตื๊ดเฟรมจะบอกว่าเพลงตื๊ดเนี่ยเพลงของพี่กระแตเฟรมฟังมานานมากไม่เคยมีโอกาสได้แกะพอมีพาร์ทเมดเล่ที่ทุกคนได้ออกมาเป็นเซนเตอร์ในแต่ละเพลงที่ตัวเองอยากทำรู้สึกว่ามันทำได้แล้วก็สนุกมากทุกคนเอนจอยชอบมากซักซีดผมมาร้องเป็นอยู่แล้วก็แบบชอบมากๆคือมันเหมือนเป็นเพลงแบบเล่าคาแรคเตอร์ชีทได้ดีแล้วแบบเป็นเพลงไฮได้ดีเนื้อหามันก็ชีทจริงๆแหละมันก็แบบเกิดมาเพื่อชีทเลยเพลงนี้พี่มิวสิกเขาแนะนำมาว่าเพลงนี้ไหมจะได้แบบมันจะจบคอนแล้วก็ดูเป็นผมดีแล้วก็มันก็ดูจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับคอนนี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนสนุกจริงปะพี่ท่าไม่ยาก ท่าไม่ยากแล้วก็แบ่งเบาให้เพื่อนจำน้อยลงด้วยผมเลือกเพลง All I Wanna Do ของ J Park เพราะว่าผมชอบ K-Hip ผมอยาก represent ความเป็นแบบว่าเกาหลีแท้ให้คนอื่นเห็นบ้างทุกคนจะเห็นผมเป็นเกาหลีปลอมตลอดเลยเพราะผมชอบร้องลูกทุ่งแกล้งทุกคนผมก็เลยเลือกเพลงเกาหลีผมก็เลยแบบเฮ้ยมันก็ใหม่ดีนะเนี่ยถึงเราจะไม่แซ็กซี่ก็เลยเลือกไปเลยละกันเพราะว่าเพลงมันน่าร้องอยู่แล้วช่วงสอบอะไรที่รู้สึกว่ายากในช่วงนั้นถ้าสำหรับหนูยากในช่วงนั้นคงจะเป็นเรื่องแบบว่าการทำโชว์ทุกโชว์ออกมาให้มันดีเท่าๆกันการที่จะทำให้คุณภาพมันเท่ากันยากเพราะมันมีหลายเพลงเลยปะใช่มีหลายเพลงมากพอมันเพลงมันยากเพลงมันแบบเต้นเยอะแล้วพอเป็นครูทรายที่พวกเราแบบพี่ทรายเอาจัดหนักเลยเอาเต็มพี่ทรายก็จัดมาให้เต็มเลยก็เลยเครียดเรื่องการแบบซ้อมเต้นไม่ทันซ้อมอะไรพวกนี้ไม่ทันมากคอนนี้เป็นคอนที่แบบยากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยแบบในระหว่างทางมันเกิดการเสียน้ำตาเกิดขึ้นเพราะก็อยากให้แฟนๆแบบมาดูแล้วเขาได้เห็นสิ่งที่มันแบบดีที่สุดสิ่งที่ยากของช่วงซ้อมคือเวลาที่น้อยอะครับเหมือนวันหนึ่งเรามี24ชั่วโมงแต่ว่ารู้สึกว่า24ชั่วโมงก็ยังไม่พอกับทุกอย่างที่จะต้องทำในวันหนึ่งกังวลแค่เรื่องจะต่อท่าแม่นั้นของผมซ้อมไม่ทันแบบตอนนั้นมันมีหลายโชว์มากแล้วแบบช่วงเวลาที่มันใกล้คอนเสิร์ตแล้วเราก็อัดซ้อมแล้วแบบผมรับท่าไม่ทันก็เลยแบบว่าโอ้ว้าว I think I'm gonna ไม่ทันอ่ะเครียดกับท่าเต้นครับผมเพราะว่าคิดว่าตัวเองจะแบบเต้นไม่ทันเพื่อนก็จะมีถามเฟรมบ้างถามชีทบ้างถึงผมจะเป็นคนแบบจำท่าเต้นเริ่มไวแล้วก็จริงอะเอาจริงๆก็ยังแบบ
มันต้องพึ่งพาสติมากอะ เพราะว่าความเครียดเนี่ยผมจัดการได้ดีตอนนั้นเวลาผมเครียดปุ๊บผมนับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับไปเรื่อย จริงเหรอ ๆ ใช่นับในใจฮะ ตอนนั้นก็เครียดรู้สึกว่าตัวเองจะต้องคืน energy ที่มันแบบดีตลอดออกมาทั้งวัน ให้แบบว่าทุกคนแบบไม่เครียด ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ไม่ได้คุยกับพี่ๆคนไหนเลย แล้วก็จริงๆก็มีพี่ๆหลายคนที่แบบมาหาแบบว่ามาทักอย่างพี่เล็กเนี่ยก็มาถามว่าเป็นอะไร แต่ว่าเฟรมก็เหมือนตอนนั้นอ่ะก็ไม่รู้จริงๆว่าตัวเองเป็นอะไร แต่ว่ามันแค่รู้สึกว่าตัวเองฝืน คือฝืนเต้นก็ฝืนได้แต่ว่าทำไมไม่ฝืนอีกนิดนึงเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่าง energy มันดี เหมือนตอนนั้นมันก็กลายเป็นว่า energy วงก็แอบไม่ดีไปนิดนึงเพราะผม ทำไมน้องเฟรมต้องประคองความรู้สึกของคนอื่นด้วย เพราะว่าเราคือวง คือตอนนั้นก็ผมน่าจะเครียดจากแบบว่า director check ก่อนด้วยที่แบบว่าได้รับคอมเมนต์ที่รู้สึกว่าพวกเรายังทำไม่ดี แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ภาพรวมทุกอย่างออกมาไม่ดี แล้วก็ทำให้ทุกคนเครียดไปมากกว่าเดิม พวกเราเครียดมากกับการที่เราจะโชว์ director check เพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราจะทำโชว์ที่เราอยากทำมากๆให้แฟนคลับดูให้ได้อะก่อนที่เราจะไปถึงแฟนคลับอะเราต้องพูฟให้พี่ๆในทีมงานเชื่อก่อนว่าเราทำได้ ซึ่งมันก็ยังไม่ดีเรานั้นเครียดสำหรับ director check เพราะว่า director check อะมันคือแน่นอนอยู่แล้วเลยว่ายังไงก็ไม่ทันคือสำหรับคอนเสิร์ตอะยังไงก็ทันแต่สำหรับ director check มันคือไม่อยากโชว์สิ่งที่เห็นว่ามันยังไม่เสร็จให้พี่ๆ director ดูเราตื่นตระหนกไปก่อนว่าเราซ้อมไม่ทันแล้วคือถ้าสมมุติเราคิดว่ายังไงเราก็ซ้อมไม่ทันอะมันก็จะซ้อมไม่ทันงั้นเราจะพูดทำไมก็เลยปล่อยใจไปเราก็ตั้งใจทำในพาร์ทที่มันจะต้องเป็นตามขบวนการไม่ใช่ว่าเราแบบว่าใจเย็นแล้วเราก็อึดอัดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าสุดท้ายคือเราจะปล่อยให้ซ้อมไม่ทันได้ไงถูกไหม มันมีเว็บที่รู้สึกว่ารู้ตัวแหละว่าครั้งแบบสมมุติว่ามี director check ครั้งที่1อ่ะก็จะรู้ตัวแหละว่าเฮ้ยครั้งนี้ทำได้ดีแน่เลยเครียดแต่ก็เครียดไปก็เท่านั้นไปจอยดีกว่ามันก็จะเป็นฟีลนั้นแทน คิดในใจแล้วแหละว่าแบบถ้าผมงอแงอะผมจะยิ่งแบบไม่มีสติ ผมเลยต้องแบบฮึบแล้วก็ล็อกอินแล้วก็แบบดูให้ได้แบบตั้งสติเต้นให้ได้ ไม่ได้ก็ต้องได้ มันไม่ได้เป็นการแบบมานั่งโทษตัวเฮ้ยยังไม่ดีเลยว่ะยังไม่เต้นไม่ดีเลยแต่มันคือการบอกว่าเฮ้ยต้องเต้นให้ดีให้ได้อย่างแบบดูพี่เต้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยทำไมพี่เขาเต้นแบบนี้ได้วะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่เป็นศิลปินผมว่าก็คงอยากจะพัฒนาตัวเองในทุกวัน สถานการณ์การซ้อมคอนเสิร์ตเป็นไปได้อย่างยอดเยี่ยมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาพูดยังไงกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่าอันนี้จะได้ใช้ไหมด้วยแต่ว่าอยากจะมาระบายกับกล้องว่าเหนื่อยนิดหน่อยไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เลือกไปหรือสิ่งที่ทำอยู่มันดีพอที่จะแบบให้คนได้เห็นหรือยังนะแต่ว่าบางทีมันบางทีการอยู่ตรงนี้ทุกคนมันอาจจะไม่ได้แบบเข้าใจแหละมันอาจจะไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบตลอดเวลาแต่ว่าแอบท้อใจเล็กๆก็ทุกคนแต่ว่ามันก็คิดว่าเป็นปกติเลยแต่ว่าซ้อมโอเคแหละรู้สึกว่าไม่ค่อยมีโชว์ที่น่าห่วงเหลือแค่ไปซ้อมกับบ็อกกิ้งจริงเวทีจริงหวังว่าทุกคนจะชอบกับสิ่งที่พวกหนูเตรียมไปนะนี่ไปทำเล็บใหม่มาด้วยสำหรับคอนเสิร์ตจริงๆมีเล็บทางด้วยแต่ว่ารองเท้าอยู่ไม่เห็นหรอก เหลือเวลาอีก1 อาทิตย์ครับผมก็เป็นการเขาดาวตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เพลงมันเยอะอะแล้วก็ยังรู้สึกเครียดกับหลายเพลงอยู่จะซ้อมให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็จะเพอร์ฟอร์มให้ทุกคนมีความสุขให้ได้นะครับจริงๆก็เพื่อนๆก็กลับกันหมดแล้วผมว่าจะทวนต่ออีกสักนิดนึง2 อาทิตย์ก่อนถึงคอนเสิร์ตอะคือซ้อมคนเดียวบ่อยมากแบบหลังเพื่อนซ้อมเสร็จก็อยู่ต่อแบบพยายามเต้นเองอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าตัวเองต้องทำให้ดีอะแต่ไม่ได้แบบ
ต้อง expect ว่าใครจะมาชมเราใครจะแบบอะไรชื่นชมเราอะไร มันเป็นคอนเสิร์ตแรกแล้วมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วแบบหลายๆโชว์คือบอกว่ามันอลังการมากแล้วแบบสเกลโชว์มันเยอะมากก็เครียดมาก แต่ทุกคนก็แบบเชียร์ว่าทุกคนแบบเชื่อชีนะว่าชีจะทำได้ แล้วแบบมันก็เลยเอาแบบสัญชาตญาณตัวเองออกมาที่แบบจะต้องลุกขึ้นมาสู้คือผมแบบเวลาที่แบบท้อมากๆหรือแบบต้องสู้กับอะไรมากๆอ่ะผมจะพูดกับตัวเองแบบลองนึกถึงตอนที่แบบประสบความสำเร็จสิคนที่บอกว่าเขาจะประสบความสำเร็จเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้เว้ยแล้วผมก็เลยลุกแล้วก็สู้กับมันต่อเอาให้ขาดใจไปข้างหนึ่งเลยฮะ